บนโซเชียลแชร์ 10 ประโยชน์ที่น่าทึ่งของยาแอสไพรินซึ่งเป็นยาแก้ปวดลดไข้ที่มีดียิ่งกว่ายาสามัญประจำบ้านชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ที่คณะเภสัชศาสตร์จุฬาครับ10 ประโยชน์ที่น่าทึ่งของแอสไพรินนี่จริงไหมครับคงไม่เป็นความจริงครับแอสไพรินเนี่ยนะครับมีหน้าที่2อย่างฤทธิ์ในการต้านอักเสบยับยั้งกระบวนการเกิดการอักเสบปวดบวมแดงร้อนนอกจากนั้นเนี่ยใช้ในผู้ป่วยโรคหัวใจเพราะเนื่องจากแอสไพรินมีฤทธิ์ในการต้านการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือดได้ข้อแรกเขาบอกว่าแอสไพรินบดผสมน้ำมะนาวมาทาสิวไม่น่าจะเหมาะสมการที่บดแอสไพรินเอามาทาสิวเนี่ยเราไม่ได้ตัวยาแอสไพรินอย่างเดียวแล้วตัวยาแอสไพรินอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ได้เหมาะกับการที่ไปลดอักเสบที่สิวข้อ2แอสไพรินผสมโยเกิร์ตและน้ำผึ้งลดจุดด่างดำรอยดำเนี่ยไม่ใช่มาจากการอักเสบมันเป็นรอยที่ทิ้งไว้หลังจากที่มีการอักเสบแล้วถ้าจะได้ผลเนี่ยมันน่าจะมาจากการทำให้ผิวหนังลอกออกมาได้แต่อะไรก็ตามเรากำหนดปริมาณลำบากอาจจะทำให้ผิวหนังเนี่ยระคายเคืองได้ข้อ3แอสไพรินผสมน้ำขจัดเซลล์ผิวและความมันบนใบหน้าอาศัยฤทธิ์เดิมก็คือฤทธิ์ที่ทำให้ผิวหนังหลุดลอกออกมาได้ซึ่งจริงแล้วความเข้มข้นแอสไพรินอาจจะไม่เพียงพอแล้วก็แถมยังอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองอย่างอื่นมากกว่าก็ไม่น่าเหมาะสมครับข้อ4แอสไพรินบดผสมน้ำลดบวมและคันจากแมลงสัตว์กัดต่อยกรณีที่แมลงสัตว์กัดต่อยเนี่ยเราไม่ได้ใช้แอสไพรินในการรักษาเราจะใช้ยาครีมหรือยาประเภทอื่นที่เป็นโลชั่นแล้วก็ข้อสำคัญก็คือต้องปฐมพยาบาลถ้าแมลงนั้นมีเหล็กในก็ต้องเอาเหล็กในออกข้อ5พอกแอสไพรินกำจัดตาปลาที่เท้าผลการรักษาก็ไม่น่าดีเท่ากับยาที่มีการใช้อยู่แล้วครับข้อ6แอสไพรินละลายน้ำอุ่นทาเส้นผมช่วยเงางามมันไม่มีเหตุผลเลยที่จะทำให้เงางามขึ้นนุ่มขึ้นนะครับผมเกรงว่าผมจะกระด้างมากขึ้นด้วยซ้ำอาจจะเกิดการคลายเคืองสำหรับคนที่แพ้แล้วผมกังวลมากเพราะว่าประชากรไม่น้อยสามารถแพ้ยาในกลุ่มนี้ได้ข้อ7ขจัดคราบเหงื่อบนเสื้อผ้าแค่ทาแอสไพรินอันนี้ลองแล้วครับไม่เวิร์คครับแอสไพรินไม่มีฤทธิ์ในการซักล้างอย่างไรเลยข้อ8ผสมแอสไพรินกับน้ำยาทำความสะอาดขจัดคราบสบู่ในอ่างอาบน้ำผมว่าไม่มีความแตกต่างกับการใช้น้ำยาทำความสะอาดอย่างเดียวครับความเป็นกรดของแอสไพรินไม่ได้มากพอที่ทำความสะอาดสุขภัณฑ์เหล่านั้นครับข้อ9บดแอสไพรินผสมกับแชมพูช่วยขจัดรังแคแอสไพรินไม่ได้มีฤทธิ์ในการรักษารังแคครับและข้อ10ใส่แอสไพรินลงในน้ำจากันทำให้ดอกไม้สดนานแอสไพรินเนี่ยไม่ได้มีส่วนช่วยในการที่ให้มันอยู่ได้ทนเพียงแต่ว่าด้วยความที่ใส่ลงไปในน้ำหน่อยอาจจะทำให้ไม่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของเชื้อได้ดีเท่ากับน้ำเปล่าเป็นสาเหตุที่อาจจะพอใช้ได้ครับและที่สำคัญแอสไพรินยังจัดเป็นยาที่ต้องใช้อย่างระวังเวลาเป็นไข้เนี่ยถ้าเราไม่รู้สาเหตุเนี่ยแอสไพรินเนี่ยเป็นยาที่เราไม่แนะนำเลยนะครับถ้าคนไม่แพ้พาราเซตามอลเราแนะนำให้ใช้พาราเซตามอลในการลดไข้เนื่องจากว่าแอสไพรินเนี่ยอาจเป็นอะไรกับผู้ป่วยได้การต้านอักเสบก็แล้วแต่กรณีส่วนแอสไพรินต่อโรคหัวใจเนี่ยอันนี้เฉพาะที่แพทย์สั่งเท่านั้นนะครับสรุปว่าแอสไพรินไม่ใช่ยาที่ต้องมีติดบ้านเลยครับดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับดูไม่มีอันไหนที่เป็นประโยชน์ที่แท้จริงของแอสไพรินเลยครับไม่แนะนำให้แชร์ต่อครับใช้ยาเท่าที่จำเป็นอย่างเหมาะสมก็ถือว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์จะแชร์อะไรระวังให้ดีเพราะอาจจะเกิดผลที่คุณไม่คาดคิด